ช่างเก่งซ่อม iPhone iPad บอวินสวัสดีครับเคสนี้เป็น iPhone 11 อาการขึ้นค้นหาสัญญาณตลอดนะครับหลังจากใส่ซิมแล้วอาการนี้เป็นอาการเฉพาะรุ่นที่เจอได้ใน 11 ทั้งซีรีส์นะครับไม่ว่าจะ iPhone 11 11 Pro หรือ 11 Pro Max นะครับอาการนี้สามารถรอรับได้เลยนะครับใช้ระยะเวลาในการซ่อมไม่เกิน1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับอยากจะปรึกษาหรือต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทั้ง2 สาขาสาขา1อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทสะพาน4นะครับส่วนสาขา2อยู่ตรงข้ามโลตัสโกเฟส4 แยกหนองก้างปลานะครับผม